โอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมกับอยู่ช่องซักตันบอยเหมือนเดิมนะฮะก่อนหน้านี้กล้องมีปัญหานะครับก็ตอนนี้แยกกับพวกพี่ๆ Triumph แล้วเรากำลังจะกลับบ้านประสบการณ์หลังเปียกมันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะไม่เท่ากับที่นู่นอะที่เขื่อน 9,194 กิโลนะครับโอ้โหเราขับกันบ้าไปเลยวันนี้ตอนแรกยังไม่ถึง 9,000 โลเลยนะยัง 8,900 อยู่เลยวันนี้ล่อไป 9,000 กว่าแล้วโอเคเดินทางกันต่อกลับบ้านโคตรเหนื่อยปวดมือด้วยวันนี้ปวดมือจริงไปเลยพี่ชายรถทุกที่อย่างบอกว่าน่าไม่ใช่ทุกมะพร้าวโอเคนึกว่าที่ยาง โอ้โหโหโหใจเย็นน้องชาย
อ้าวอุบัติเหตุเหรอเนี่ยขอให้ปลอดภัยครับผมรถพ่อนี่โคตรแรงอะโอ้ขี่แบบนี้ยังไงนะมันก็หมด
โอเคก็ขอให้ทุกคนขับรถปลอดภัยไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ช่องตันบอยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม